นัดไม้ไก่จิกถั่วสวัสดีค่ะเย่ก็คือวันนี้อันนี้คือแค่จะมาแกะลุ้น Once Begin นะคะคือสั่งมา3 กล่องแล้วก็มีเพื่อนๆที่หารกันเอาไว้ด้วยอันนี้ก็คือคลิปนี้จะแค่ลุ้นโปสการ์ดข้างในเนาะโอเคค่ะเริ่มกันเลยดีกว่านี่ยังไม่แกะซีลนะแต่นี่แบบแกะออกจากกล่องมาแล้วเพื่อประหยัดเวลาของทุกคนโอเคเริ่มกันเลยส่วนคลิปอันบ็อกแบบรายละเอียดข้างในเนี่ยก็จะเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะกินเวลาการลุ้นอันนี้เนาะโอเคมาแล้วค่ะอันที่1แกะแล้วเอ้ยกล่องดีนะกล่องแบบมีความวิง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 แบบอะไรวะกลีบทองเหรอเรียกไม่ถูกเหมือนกันเปิดไม่ออกอุ้ยอันแรกมาแกคือแบบลืมบอกไปว่าเมนเราเนี่ยดุ๊กนายอนซานะใช่ปะอันแรกมันก็นายอนเลยจ้าอุ้ยสวยเขียนว่าอะไรอ่ะเขียนว่าอะไร$1,000,000 reward of post with caution น่าจะแบบถ้าจับได้จะให้ถ้าจับเขาได้จะให้$1,000,000ซึ่งเขาเขียนไว้ว่าต้องการใครขโมยเจลลี่ใครคูสโตเจลลี่ก็คือใครขโมยเจลลี่ไปถ้าจับได้จะให้เงิน$1,000,000น่ารักดีชอบอ่ะอันนี้อันที่1อันที่2ค่ะยังไม่แกะซิลมาดูกันอันแรกนายอนอันที่2จะได้ใครแต่แบบแนวโน้มก็คงจะได้ซ้ำป้าเวลาสั่งแบบจากที่เดียวกันทีไรอะได้อะไรซ้ำๆกันทุกที่เหมือนกับว่าเขาแพ็คมาพร้อมกันอะประมาณนั้นต้องเก็บซื้อไว้ให้ด้วยไหมแล้วก็เดี๋ยวยังไงจะรีบทำการจัดส่งให้นะคะนายอนซ้ำเดี๋ยวเราคงจะต้องมาหาแลกกันแล้วนะคะนายอนซ้ำก็ไม่เป็นไรไปหาแลกกับเพื่อนๆคนอื่นนะฮะอุ้ยไปค่ะอันที่3แล้วก็เดาว่าคงจะเป็นนายอนอีกเหมือนกันนะฮะนี่คือแบบจริงๆมีนัดจะต้องออกจากบ้านแต่ว่ารีบมาแกะด่วนอยากเห็นมากๆโอเคมานี่ก็เดาว่านายอนอีกนั่นแหละเฮ้ยไอ้นั่นโมโมะแกเล่นโมโมะเฮ้ยไม่ซ้ำสรุปนะคะ3 กล่องที่เราซื้อมาแกะได้นายอน2 ใบแล้วก็โมโมะ1 ใบซึ่งเนื้อหาในอันนี้ก็เขียนเหมือนกันหาคนขโมยเยลลี่ค่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาทำอันบ็อกรายละเอียดอื่นๆให้ดูต่อเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย